เรื่องย่อฉบับเต็มโทษฐานที่รักเธอทางช่อง 3ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นาทีตอนที่ 3ฟ้าใสตีลิฟกับวายุแม้จะทะเลาะกันบ้างแต่วายุก็ช่วยปลอบฟ้าใสให้คลายจากอาการแพนิคแต่วายุก็ยังแอบติดอุปกรณ์ติดตามตัวที่มือถือของฟ้าใสสำเร็จฟ้าใสที่สลบไปพอเธอฟื้นขึ้นมาก็พบกับรักชาติพ่อของเธอทั้งสองจึงพูดคุยกันเรื่องเปิดมูลนิธิฟ้าใสพรุ่งนี้โดยมีแก๊งหมาบ้าคอยติดตามและแอบฟังอยู่วายุมาที่บ้านใจอารีแม้เวลาจะผ่านมาถึง6 ปีแล้วแต่เขาก็ยังเสียใจกับทุกเรื่องที่ผ่านมาวายุย้อนนึกถึงตอนที่เขาถูกรถกระบะชนแล้วมีคนมาแทงปิดปากเขาโดยคนที่แทงเขาก็คือสิงหาพ่อของเมษาเมื่อสิงหาคิดว่าปีรากาจะตายอยู่แล้วจึงเผาเขาพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์เมื่อสิงหาไปแล้วพวกของเจ้าพ่อชัยชนะก็มาช่วยพาเขาออกมาได้ทันเมื่อปีรากาฟื้นขึ้นมาชัยชนะจึงเล่าทุกอย่างให้เขาฟังรวมถึงเรื่องที่วายุตายแล้วเพราะเขาถูกหุ้นส่วนธุรกิจปืนเถื่อนฆ่าตายชัยชนะจึงบอกว่าเขาจะให้ปีรากามาเป็นวายุเพื่อตอบแทนบุญคุณเขาที่เคยช่วยไว้ปีรากาที่ต้องการแก้แค้นครอบครัวของมหาสมุทรจึงตอบตกลงที่จะเป็นวายุบูรณชาติจากนั้นปีรากาจึงกลายเป็นวายุที่บ้านใจอารีวายุเห็นป้ายมูลนิธิฟ้าใสวายุจึงตัดสินใจไลฟ์สดในนามพิทบูของแก๊งหมาบ้าเพื่อบอกกับทุกคนว่าพรุ่งนี้เขาจะแฉข้อมูลลับวันต่อมาฟ้าใสพาเด็กๆมาเปิดตัวมูลนิธิฟ้าใสแต่ยังมีเวลาเธอจึงพาเด็กๆไปกินที่ร้านคนระยำเมื่อเข้ามาในร้านลูกค้ากลับโวยวายว่าอาหารได้ช้าจึงจะชักดาบพยาจึงมาจัดการจนลูกค้ายอมจ่ายแล้วรีบออกไปจากนั้นฟ้าใสก็กินอาหารกับเด็กๆแต่เมนูอาหารเผ็ดมากวายุจึงเอานมมาให้ฟ้าใสกินแม้จะทะเลาะกันบ้างแต่ฟ้าใสก็ยอมกินนมวายุจึงบอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านนี้ฟ้าใสจึงรีบกลับไปที่มูลนิธิทันทีระหว่างที่กำลังเปิดมูลนิธิฟ้าใสแก๊งหมาบ้าจึงไลฟ์สดแฉว่าที่ทำมูลนิธิแห่งนี้เพื่อฟอกขาวเพราะสถานที่แห่งนี้เคยมีคนตายทำให้มหาสมุทรและรักชาติโกรธมากทางตำรวจก็พยายามตามสืบเรื่องของแก๊งหมาบ้าตอนไลฟ์สดแต่กลับโดนหลอกจึงไม่สามารถจับแก๊งหมาบ้าได้ทางด้านเมษาก็ถูกดักฟังเช่นกันมหาสมุทรที่กดเรื่องแก๊งหมาบ้าจึงมาคุยกับเมษาและระบายเรื่องต่างๆให้ฟังจากกระแสข่าวที่แก๊งหมาบ้าปล่อยออกมาทำให้กระแสนิยมของพรรคมหาสมุทรตกมากเขาจึงจัดฉากช่วยคนทำให้ได้รับกระแสนิยมกลับคืนมาตำรวจได้ข้อมูลว่ามีคนร้ายหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บแล้วเข้าไปรักษากับแก๊งหมาบ้าตำรวจจึงรีบเอากำลังไปจับกุมวายุถูกอนาวินตามจับจึงมาหลบที่โรงพยาบาลสัตว์ของพระพายน้องสาวอนาวินที่ตามมาเกือบจับวายุได้แต่พระพายก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันตอนที่ 4เมื่ออนาวินกลับมาแจ้งสิงหาว่าเขาจับแก๊งหมาบ้าไม่ได้ทำให้สิงหาโกรธมากจึงฆ่าโทษอนาวินไว้ทางด้านสิงหาก็เริ่มเอะใจว่าปีรากาอาจจะยังไม่ตายฟ้าใสมาคุยกับรักชาติและมหาสมุทรเกี่ยวกับบ้านใจอารีทั้งสองจึงบอกว่าทุกอย่างคือเรื่องเข้าใจผิดหลังจากที่เกิดเหตุกับครอบครัวใจอารีบ้านก็ถูกทิ้งร้างและมีคนมามั่วสุมจึงเอาบ้านหลังนี้มาทำเป็นมูลนิธิทำให้ฟ้าใสสบายใจขึ้นทางด้านเมษาก็มาถ่ายละครแต่เกิดเหตุในกองถ่ายวายุจึงมาช่วยเมษาเอาไว้ได้ทันทำให้เมษาประทับใจในตัววายุมากเมื่อฟ้าใสเจอวายุในกองละครของเมษาจึงเข้าใจว่าเขาเป็นสตอกเกอร์ตามเมษาฟ้าใสจึงตอบว่าวายุจึงอธิบายว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านที่กองละครมาถ่ายและที่กองละครเข้ามาถ่ายเพราะพระพายน้องสาวของวายุเป็นแฟนคลับของเมษาจึงยอมไม่เข้ามาถ่ายทำในบ้านแต่ฟ้าใสก็ยังไม่ไว้ใจในตัววายุอยู่ดีเมื่อฟ้าใสกลับมาที่บ้านจึงเล่าทุกอย่างให้มหาสมุทรฟังแต่มหาสมุทรกลับไม่สนใจที่วายุเข้ามาวุ่นวายกับเมษาแต่ห่วงว่าวายุจะเข้ามาวุ่นวายกับฟ้าใสมากกว่าต่อมาแก๊งหมาบ้าปล่อยคลิปที่วายุช่วยเมษามหาสมุทรจึงให้เลขาโทรไปนัดพบกับวายุเพื่อขอบคุณมหาสมุทรนัดวายุมาพบที่สนามกอล์ฟเมื่อวายุมาเจอกับมหาสมุทรก็กล่าวขอบคุณวายุที่ช่วยเมษาวายุจึงขอตีกอล์ฟกับมหาสมุทรวายุเห็นเมษากำลังซ้อมตีกอล์ฟอยู่คนเดียวจึงเข้ามาสอนเมื่อฟ้าใสเห็นจึงรีบไปบอกมหาสมุทร
จากนั้นฟ้าใสก็มาเตือนวายุให้อยู่ห่างจากเมษาระหว่างที่แข่งกอล์ฟวายุขอต่อรองว่าถ้าเขาพลิกเกมมาชนะได้เขาจะขอมาทำงานกับมหาสมุทรแต่ระหว่างที่วายุจะตีกอล์ฟมหาสมุทรก็อ้างว่าติดธุระต้องรีบกลับทุกคนจึงพากันกลับมหาสมุทรจึงนัดตีกอล์ฟกับวายุใหม่ทีหลังจากนั้นพี่ยาคนของวายุก็เอาเครื่องดักฟังมาไว้ที่รถกอล์ฟเมื่อได้ข้อมูลมาพี่ยาก็เอาเสียงมาให้กับวายุทำให้วายุพอใจมากที่ได้คลิปเดททางด้านผู้จัดการของลีน่านางเอกดังรับงานให้เธอมากินข้าวกับทานนักการเมืองชื่อดังระหว่างทางผู้จัดการวางยาลีน่าแต่ลีน่าได้รับข้อความมาแจ้งเตือนให้ระวังตัวแต่ผู้จัดการไหวตัวทันจึงรีบตามจับตัวลีน่าคืนนั้นมีคนโทรมาแจ้งมหาสมุทรว่าลีน่าหนีไปได้ทำให้มหาสมุทรโกรธมากและให้รีบตามตัวลีน่ากลับมาทางแก๊งหมาบ้าก็ปล่อยข่าวเรื่องที่ลีน่าหายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำข่าวนี้เป็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากที่พรรคการเมืองน้ำใจไทยของทานกำลังประชุมกันเกี่ยวกับของลีน่าทานจึงตัดสินใจแถลงข่าวระหว่างที่ทานแถลงข่าวมหาสมุทรก็ปล่อยคลิปลับทานกำลังแย่ลีน่าก็มาปรากฏตัวในงานแถลงข่าวของทานและช่วยแก้ข่าวว่าทานไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เมื่อมหาสมุทรรู้ก็โกรธมากวันต่อมาวายุคิดถึงแม่กับปีกุลจึงมานั่งเล่นที่มูลนิธิฟ้าใสเมื่อฟ้าใสเห็นจึงแอบมาเหน็บที่เขามานั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่วายุจึงอ้างว่าเขาจะมาทำบุญแต่ฟ้าใสไม่รับและหาว่าเป็นเงินบาปทั้งสองจึงทะเลาะกันแต่ฟ้าใสเห็นแผลที่แขนจึงนึกถึงปีรากาวายุจึงรีบขอตัวกลับไปตอนที่ 5 แก๊งหมาบ้าปล่อยคลิปเสียงของมหาสมุทรออกมานักข่าวจึงมาขอสัมภาษณ์มหาสมุทรถึงที่บ้านเมื่อมหาสมุทรโจรตัววายุก็เข้ามาช่วยเคลียร์ว่าคลิปที่ออกมาเป็นคลิปปลอมเมื่อนักข่าวกลับไปแล้ววายุก็มาต่อรองว่าเขาจะขอมาเป็นบอดี้การ์ดเมษาแลกกับที่ดินเพื่อเปิดบ่อนรักชาติจึงตอบตกลงจากนั้นวายุก็มาเลี้ยงฉลองกับแก๊งหมาบ้าสำหรับความสำเร็จอีกขั้นและวายุก็มั่นใจว่าต้องได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นแน่นอนวันต่อมาวายุมาหาฟ้าใสที่มูลนิธิพอฟ้าใสไปขอรักชาติให้วายุมาดูแลเพื่อไม่ให้คนที่ใช้ความรุนแรงกับเหยื่อมาคุกคามมูลนิธิรักชาติจึงให้วายุมาดูแลฟ้าใสและมูลนิธิแต่แท้จริงแล้วฟ้าใสไม่อยากให้วายุไปยุ่งเกี่ยวกับเมษาจึงให้เขามาช่วยงานเธอแทนวายุแอบโกรธแต่ก็ต้องยอมเมื่อมหาสมุทรรู้เรื่องก็มาโวยวายกับรักชาติหาว่าพ่อตามใจฟ้าใสมากเกินไปแต่สุดท้ายมหาสมุทรก็ต้องยอมให้วายุมาดูแลฟ้าใสอนาวินมาปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะแล้วนึกถึงปีกุลพระพายที่มาปั่นจักรยานเหมือนกันจึงบ่นว่าเกะกะอนาวินจึงปั่นจักรยานตามมาเมื่อพระพายเห็นว่าเป็นอนาวินจึงกราบขอโทษและขอไลน์เขาไว้เผื่อมีข่าวของแก๊งหมาบ้าแล้วจะรีบแจ้งไปอนาวินจึงยอมให้ไลน์กับพระพายทางด้านวายุที่เฝ้าฟ้าใสเห็นว่ามีเคสเยอะจึงเหน็บว่าไม่ออกไปดูบ้างหรอฟ้าใสจึงประชดว่าพรุ่งนี้เธอจะออกไปพระพายมาคุยกับพิยาเกี่ยวกับเรื่องอนาวินว่าเธอจะช่วยสืบข้อมูลจากอนาวินให้และย้ำกับพิยาว่าห้ามบอกวายุเด็ดขาดแม้พิยาจะพยายามห้ามแต่พระพายก็ไม่ฟังวันต่อมาฟ้าใสออกไปดูเค้กกับวายุระหว่างทางฟ้าใสขอแวะร้านกาแฟแต่กลับเจอผู้ชายกำลังทำร้ายผู้หญิงจึงเข้าไปช่วยระหว่างที่สู้กันผู้ชายชักปืนออกมาแล้วยิงใส่วายุทำให้อาการแพนิคของฟ้าใสกำเริบจนฟ้าใสสลบไปวายุจึงพาฟ้าใสมาโรงพยาบาลเมื่อรักชาติและมหาสมุทรรู้เรื่องจึงรีบมาหาฟ้าใสที่โรงพยาบาลมหาสมุทรต่อว่าวายุที่ดูแลฟ้าใสไม่ดีฟ้าใสจึงช่วยออกรับแทนรักชาติจึงขอให้วายุช่วยสอนให้ฟ้าใสแข็งแกร่งขึ้นเมษาโทรมาขอให้มหาสมุทรอย่าเลื่อนนัดกินข้าวกับเธอแต่มหาสมุทรไม่สนใจจากนั้นเมษาก็เจอกับวายุชวนเมษากินข้าวเมษาจึงโทรไปบอกมหาสมุทรจึงเปลี่ยนใจไปกินข้าวกับเมษาทันทีเมษาจึงมาขอเลื่อนนัดกับวายุวันต่อมาวายุพาฟ้าใสมาซ้ำยิงปืนแม้ฟ้าใสจะกลัวแต่ก็ยอมเรียนยิงปืนกับวายุสิงหาได้คนของแก๊งหมาบ้าที่มีหน้าที่เอาคนเจ็บไปส่งให้รักษาสิงหาจึงยิงขาแล้วให้ลูกน้องแอบตามไปจับพวกแก๊งหมาบ้าวายุได้รับข้อความที่คนของเขาส่งมาบอกจึงรีบกลับไปรักษาระหว่างที่วายุกำลังรักษาอนาวินก็นำกำลังตำรวจมาจับแต่พยาก็ตามมาช่วยเอาไว้ได้ทันจากเหตุการณ์นี้ทำให้สิงหาโกรธมาก
แต่ก็ยังดีที่ได้เลือดมาจึงรีบเอาเลือดไปตรวจ DNA เมื่อกลับมาพิยาก็ช่วยทำแผลให้กับวายุจึงกล่าวขอบคุณพิยาที่ช่วยเขาไว้ต่อมาฟ้าใสไปเยี่ยมผู้หญิงที่ถูกทำร้ายคนเดียวแต่ระหว่างทางฟ้าใสถูกดักทำร้ายวายุจึงตามมาช่วยระหว่างที่วายุจะเพลียงพล้ำฟ้าใสก็ช่วยยิงใส่คนร้ายทำให้วายุรอดมาได้จากนั้นวายุก็มารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ลักชันไม่ไล่ออกเพราะวายุทำให้ฟ้าใสกล้าจับปืนอนาวินเอาผลตรวจ DNA มาให้กับสิงหาแต่ผลตรวจไม่ตรงกับบัญชีรายชื่อของคนร้ายจึงยังไม่รู้ว่าเป็นใครและต้องหาผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมสิงหาจึงให้สืบต่อไปได้ผล DNA มาแล้วน่าจะง่ายขึ้นและถ้าสงสัยใครให้เรียกมาสอบปากคำได้ทันทีและอนาวินก็ยังเล่าเรื่องที่คนร้ายแก๊งหมาบ้าหนีเข้าไปในคลินิกรักษาสัตว์ของพระพายน้องสาวของวายุทำให้สิงหาและอนาวินต่างสงสัยในตัววายุจะเปิดโปงความชั่วร้ายของมหาสมุทรได้หรือไม่แล้วผู้กองอนาวินจะช่วยฟ้าใสตามสืบคดีบ้านใจอารีไหมติดตามชมกันได้ในละครเรื่องโทษฐานที่รักเธอ